ไปอยู่บอกไปแล้วเนาะไปในมหานี่เนาะซื้อไผ่จันเนาะฮะขายหมูกระทะขายหมูกระทะเขาเริ่มขายดีเลยได้หรอเปล่าตู้แช่แบบแมคโครไหมตู้แช่มันก็ต้องซื้อเลยนี่สิคือค่อยดูดีเนาะพี่มานั่งสิเจ้าของก็ไปจัดให้แฟนล่ะแฟนนู่นเลยเอาเส้นบุกเกินเลยเพื่อนแฟนจนที่รักแล้วเนาะเสียตะหักตะกาลงเลยตะกามันก็ยิงมาจากยังไงตะหักก็แฟนเลี้ยงมั้ยเลี้ยงหมูเดียวเอาเซนี่ตรงตายบุมีหม่องลงที่อย่างนี้ทอดหมูเขาให้ผู้เล่นได้ก็พออะไรเจ้าของก็เป็นกระดาษว่ามัน ก็ว่ามีก็มีกับนั่นได้เติมกันกูยักหมองซื้อเยอะมั้งมันไกลเย็นว่าสมิงนะมึงกินผู้เดียวมึงซื้อมาหมดโอ้โหบ้าไปอุทยานจนสิ้นบ้าตรงนี้ดูก็เบียร์นี่กูรู้สึกว่าเบียร์300อันนี้เข้าแต่คิดงั้นนะมันหาเราลงไปแสดงว่าอันสบายมันแค่200เอาเที่ยวนี่ลงน้ำกูไม่เที่ยวไงวันนี้เก็บไปยังไงปะทีนะที่ดีตรงหมดมันพอมันใหญ่ชั่วโมงไงใส่ลำโพงหน่อยไว้เดือนดอกหรือการสิเก็บจริงจังพ่อนั่งกินเขาแนมอยู่บัดนี้เอาอีกแล้วดิกันกูจิแบบไล่เอาแบบละเอียดเลยนะเปิดขวดนะเอาลงมาเลยป่ะมีเจ้าขวดอันนี้ไว้เตยกันจะจะใต้ก็ได้บ่ตามันจะกัดด้วยตั้งใจกินนี่กันอย่าได้หมูแต่ติ๊กแห้งซื้อมาก็ไม่ได้ล้างไฟเลยเฮ้ยสิล่ะเพราะว่าบอกว่าจะห่างกับมันเลยแข็งเนี่ยมันแค่ลงอีกมาเนี่ยนี่สีปั๊มเจ็บเมื่อพวกเบิ้ลตรงว่าอยู่ตรงหัวแข็งมันก้นไงกูยืนได้กันเหรอกินได้ยังอ๋อมีอีกอยู่นะตอนเย็นก็เริ่มเมนูวันนี้มีเป็นเนื้อย่างนะครับเป็นหมูย่างแล้วก็มีแหนมเนื้อแดดลมแท้บรรยากาศตอนเย็นคือยี่ห้อสกายลองมองไปจากบนเขายายเที่ยงก็มองไปเหมือนมีดาวมือแปลว่าไม่มาดหมอท้องฟ้าเลยครับเหมือนทะเลแซ่บบ่ล่ะกุ้งจอมพ่อว่างในลำหมอแซ่บบ่ล่ะแซ่บสั่นได้ไหมแซ่บเลิศแล้วด้วยแบบใช้รถทิ้งนี่เช้าบรรยากาศตอนเช้าที่เขายายเที่ยงนะครับมองลงไปเห็นลำตะคองนะครับมีหมอกบางๆครับที่เรามองเห็นเหมือนสะพานคือทางด่วนนะครับทางด่วนครับวิวสวยมากครับตอนเช้าอากาศเย็นๆครับผมที่จุดกลางเต็นท์ตตบ5เขายายเที่ยงครับมุ่งหน้าไปสระบุรีแต่เราจะกลับรถเพื่อที่จะกลับไปทาง4คิวนะครับกับบุรีรัมย์ลำไปมาศครับผมดูเส้นทางบรรยากาศถนนมิตรภาพนะครับผม
สวยมากครับ